เมนูพีชโซดานะคะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายอีกแล้วเอาละมาเริ่มทำกันเลยนะคะใส่ไซรัปพีชลงไปค่ะเราจะใช้เป็นของโมแนงนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ50 ml เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะแล้วก็เติมโซดานะคะ150 ml ค่ะตกแต่งแก้วด้วยใบโรสแมรี่นะคะแล้วก็ชิ้นพีชค่ะใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะก็จะได้แล้วค่ะเมนูพีชโซดาค่ะทำง่ายใช่ไหมคะ